โอเคแล้วครับตอนนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยและตอนนี้ก็อยู่กับผมนิวซ่า 2J นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในแอป BNK48 Jigsaw เหมือนเดิมแล้วก็เป็น EP ที่2แล้วนะครับก็อย่างที่บอกทุกท่านไป EP ที่แล้วว่าผมจะมาบอกว่าผมคาเมโอชิใครนะครับก็บอกเลยแล้วกันว่าครับว่าผมคาเมโอชิคุณแพรวาของเรานะครับผมหรือคุณพระอาทิตย์หรือพี่มิวสิกของเรานั่นเองครับผมเดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปให้ดูเลยนะครับก็ประมาณนี้มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อ BNK48 The Debut ปะมันใช่มั้งปะดูผมไม่มีตังค์เปิดการนะดูนะครับคือถ่ายคลิปแล้วคลิปมันเสียนะครับมาต่อกันเลยจะต่อแค่อันเดียวพอผมไม่รู้จะผมอาจจะไม่เล่นคลิปอะนะครับเฮ้ยมา54ชิ้นครั้งนี้เราไม่หมุนดีกว่านะครับผมไปเริ่มกันเลยมันค้างมากทำไมมันช้าอะไรอย่างนี้นะก่อนนะครับมาเดี๋ยวมาต่อกันก็บอกเดี๋ยวนะผมมันเรียนมาก่อนผมเคยเรียนมาก่อนผมเคยเรียนต่อมาก่อนต่อจิตต่อเงียบมันต่อไม่ยากหรอกง่ายมันง่ายมากเป็นไงเทพไหมดูต่อแบบเทพไปก่อนไม่มีใครต่อได้หรอกง่ายจิบไก่เป็นไงเก่งปะล่ะบอกแล้วผมอะระดับเซียนต่อให้รูปเดียวก็ได้นะมาก็เป็นเสร็จอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมด4 นาทีไม่เคยต่อเลยนานขนาดนี้นะก็ครบละ4 นาทีนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วต่อแค่นี้แหละ
ก็ก่อนไปดู เดี๋ยวผมโชว์เลยนี่ บางอันผมก็ครบแล้วนะผมสำหรับวันนี้ก็พอแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเวลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลยนะผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับ